สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรเป็นแกลลอนพลาสติกเนื้อหนานะครับเป็นแกลลอนบรรจุเครื่องปรุงอาหารครับทีนี้หลังจากการใช้งานแล้วครับนำตัวแกลลอนพลาสติกกลับมาใช้งานอีกครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนาครับจะนำมาใช้ทำเป็นลักษณะของตะกร้าใส่ของครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน4 ลิตรครับผม